สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปวัดอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องธรรมในธรรมคืออะไรเรามาฟังหลวงปู่เปลี่ยนท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาพร้อมเพรียงกันในสถานที่นี้เนื่องในวันนี้อาตมาภาพจะได้บรรยายทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้เป็นเครื่องประดับปัญญาเพิ่มพูนบารมีคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายผู้มีความใฝ่ใจในธรรมปฏิบัติเพื่อฝึกหัดตนเองให้ถูกต้องตามทำนองของธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการฟังธรรมในวันนี้นั้นคือจะแสดงเรื่องธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานังการตั้งสติระลึกพิจารณาธรรมในธรรมทั้งภายนอกก็ดีและภายในก็ดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากให้พวกเราพากันศึกษาคำว่าธรรมะนั้นกล่าวถึงทั้งความดีและความชั่วท่านก็จัดว่าเป็นธรรมะถ้าหากเราพูดอีกอย่างหนึ่งนั้นทั้งความรักและความชังท่านก็เรียกว่าธรรมะเรียกว่าราคะหรือโทสะหรืออิทธารมณ์อารมณ์ที่พอใจและอารมณ์ที่ไม่พอใจก็เป็นธรรมะกันทั้งนั้นเหตุฉะนั้นธรรมะจึงเป็นของที่มีความกว้างลึกล้ำคัมภีรภาพเหลือเกินที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดนั้นก็หยุดลงไปไม่ได้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายมาพิจารณาโดยย่นย่อพอให้ได้ใจความได้น้อมนำธรรมะนั้นเข้าไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดจิตใจของพวกเราการที่ทุกคนเกิดขึ้นมานั้นมีความประสงค์อยู่มีความปรารถนาอยู่อยากมีตั้งแต่ความสุขความสบายเป็นที่พึ่งของตนความทุกข์นั้นทุกคนไม่มีความพึงปรารถนาแต่หากพวกเราท่านทั้งหลายยังขาดสติความระลึกนั้นและด้านปัญญาที่จะมาพิจารณาให้รู้เท่ารู้ทันกับเหตุการณ์ในธรรมะเกิดขึ้นแก่โดยเฉพาะหน้าตนเองหากพวกเราท่านทั้งหลายยังไม่มีสติปัญญาเรียนรู้ดูให้เข้าใจให้ว่องไวและเฉลียวฉลาดให้ทันกับเหตุการณ์นั้นได้จึงทำให้พวกเราท่านทั้งหลายมีความทุกข์ความโศกเศร้าโศกาดูลและอุปาญาตเกิดขึ้นแก่ตนทุกคนได้มีการรับความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วด้วยกันชนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะพวกเรานั่นเองยังไม่เข้าใจในธรรมะอันความชั่วทั้งหลายนั้นนำให้เราพากันมีความทุกข์
ความชั่วกิเลสทั้งหลายจะเข้ามาหาจิตใจของพวกเรานั้น เราไม่มีสติปัญญาสกัดกั้นให้กิเลสทั้งหลายนั้นอยู่ตามสภาวะของเขาไม่ให้เข้ามาเหยียบย่ำยีจิตใจของพวกเราเราจึงจะผ่อนคลายหายจากความทุกข์ความโศกออกจากจิตใจได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไปว่านิวรณธรรมคำว่านิวรณธรรมนั้นคือในเบื้องต้นนั้นเมื่อทุกคนตั้งจิตตั้งใจว่าจะทำจิตใจของตนให้มีความสุขความสงบแต่หากว่านิวรณธรรมในเบื้องต้นคือกามฉันทะนิวรณ์กามฉันทะนิวรณ์ในความเพลิดเพลินไปตามกามอารมณ์ทั้งหลายจิตใจเพลิดเพลินไปตามไม่มีที่ความสิ้นสุดลงได้เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจิตใจของเราก็เลื่อนลอยไปตามกระแสของนิวรณธรรมนั้นจิตใจก็จึงมีความทุกข์เกิดขึ้นนั่นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าพยาบาทนิวรณ์คำว่าพยาบาทนิวรณ์นี้ทำให้จิตใจของพวกเรานั้นไม่สงบเหมือนกันเมื่อพวกเราตั้งสติพิจารณาดูอยู่จะฝึกฝนอบรมจิตใจของเราอยู่แต่จิตใจของเราก็คิดอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรไม่พอใจในสิ่งทั้งหลายมากระทบตนเองนั้นก็ทำให้จิตใจมีความหวั่นไหวมีความทุกข์เกิดขึ้นในสิ่งทั้งสองอย่างนี้เองเป็นหลักที่สำคัญเป็นหลักสำคัญที่ให้พวกเราพากันไม่มีความสงบมีความทุกข์ท่านก็เรียกว่าธรรมะคำว่าธรรมะสองข้อนี้ก็ไม่มีอะไรก็คืออิทธารมณ์และอนิทธารมณ์นั่นเองอิทธารมณ์ก็คืออารมณ์ที่พอใจคำว่าอารมณ์ที่พอใจความปรารถนาของบุคคลนั้นเสาะแสวงหาตั้งแต่ความที่พอใจของตนแต่ผลมันออกมาให้มีความทุกข์ได้แต่เราก็ยังไม่เข้าใจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงชี้แจงแสดงไว้เอาว่าตาของพวกเราท่านทั้งหลายนี่เป็นบ่อเกิดแห่งสิ่งที่มากระทบนั้นจะนำให้จิตใจของเรามีความหวั่นไหวไปตามกระแสของมันกระทบและมองเห็นนั่นเองถ้าหากกล่าวตามลำดับนั้นเมื่อมีตาแล้วเราก็ต้องมีหูการได้ยินเสียงก็ดีกระทบกับเสียงนั้นก็ดีหากเสียงนั้นดีจิตใจก็หลงเพลิดเพลินไปตามเสียงนั้นได้นั้นอีกอย่างหนึ่งจมูกได้ดมกลิ่นก็ดีเมื่อกินดีทุกคนก็มีความพึงปรารถนาจิตดิ้นรนกระสับกระส่ายไปตามกลิ่นนั้นทำให้จิตพวกเราพากันวุ่นวายไปตามกลิ่นนั้นอีกหนึ่งลิ้นได้ลิ้มรสก็ดีรสอร่อยสัมผัสแล้วจิตใจก็กวัดแกว่งแสวงหาซึ่งรสนั้นไม่มีที่สิ้นสุดมีนึกคิดอยากต้องการตั้งแต่รสนั้นจิตใจของพวกเราก็พากันไม่มีความสงบมีความทุกข์เกิดขึ้นเหมือนกันกายถูกต้องโพธพะเย็นร้อนอ่อนแข็งนั้นก็ดีในสิ่งเหล่านี้พวกเราถ้าหากสัมผัสในสิ่งที่พอใจชอบใจแล้วจิตใจก็ติดยึดมั่นในสิ่งนั้นเอาไว้ใจก็ขวนขวยกวัดแกว่งอยู่แสวงหาตั้งแต่เครื่องสัมผัสที่มีความพอใจอันนี้เองพวกเราท่านทั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านที่แจงแสดงเอาไว้ทางรั่วไหลเข้ามาแห่งกระแสของกิเลสคือความพอใจเรียกว่าอิทธารมณ์อารมณ์ที่พอใจพระพุทธองค์จึงทรงอยากให้พวกเรานั้นเป็นผู้พากันศึกษาให้รู้ธรรมะทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่
แต่บุคคลไม่ศึกษาให้เข้าใจไม่รู้แล้วก็จะว่าเป็นสิ่งที่ดีที่พอใจที่มีความเอิบอิ่มใจบัดนี้พวกเราควรตั้งจิตตั้งใจพิจารณาดูให้ดีแล้วว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทำไมท่านจึงตรัสว่าเป็นทางแห่งรั่วไหลเข้ามาจิตเป็นกิเลสเหยียบย่ำจิตใจของพวกเราให้มีความทุกข์ได้อันสิ่งที่เราพอใจนี้พระพุทธองค์จึงทรงอยากให้พวกเราตั้งสติปัญญาพินิจพิจารณาดูว่าตานี่ถ้าหากเห็นรูปที่เหมาะที่พอควรหรือที่สวยสดงดงามก็ดีเป็นสิ่งที่พอใจแล้วเมื่อมีความพอใจแล้วจิตก็ย่อมเพลิดเพลินกับรูปนั้นเราควรที่จะพากันตั้งสติพิจารณาว่าเวลานี้เองความพอใจเกิดขึ้นแก่จิตใจของพวกเราแล้วเรียกว่าราคะเกิดขึ้นมาแล้วเพราะคิดจิตกวัดแกว่งอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเมื่อหากเกิดขึ้นเราก็ควรที่จะมีสติปัญญากำหนดรู้ว่าเดี๋ยวนี้ราคะกำลังเกิดขึ้นแก่จิตใจของเราหากเมื่อมาตั้งอยู่แล้วราคะมีความตั้งอยู่ความเพลิดเพลินและความขวนขวยอยู่นั้นเราก็ควรให้มีสติสัมปชัญญะรู้ว่าราคะกำลังตั้งอยู่ภายในจิตใจของเราหากพวกเราท่านทั้งหลายมีความขวนขวยหาวิธีเสียสละละปล่อยวางความที่ชอบใจนั้นออกไปทำให้ราคะนั้นอัสดงคตหายไปจากจิตใจก็เราก็ต้องให้เข้าใจในสิ่งนั้นเวลานี้ความเพลิดเพลินภายในจิตใจของพวกเรานั้นก็หายไปดับไปเสียแล้วก็ควรที่จะเข้าใจให้รู้ในสิ่งนั้นด้วยนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากให้พวกเรามาทำความเข้าใจทั้งความเกิดขึ้นและความตั้งอยู่และความดับไปของราคะความพอใจนั้นอยากให้รู้เท่ารู้ทันความเป็นจริงมีเกิดและก็มีดับตามลำดับไปนี้อยากให้พวกเราเข้าใจในข้อที่สองนั้นหูได้ยินเสียงก็ดีเสียงไพเราะสนอหูเสียงดนตรีบรรเลงร้องเพลงต่างๆก็ดีหรือเสียงนกร้องอะไรต่างๆเราได้ยินได้ฟังแล้วจิตใจก็เพลิดเพลินไปตามเสียงนั้นเราควรพากันที่จะเข้าใจว่านี้ก็เป็นราคะเกิดขึ้นมาได้เพราะความพอใจและความเพลิดเพลินเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นมาเพราะเหตุนี่เองเพราะเราตึกตองความคิดกับคิดพินิจพิจารณากับเสียงนั้นอยู่เมื่อเสียงนั้นมาตั้งอยู่แล้วเราก็พากันคิดตึกตรองอยู่ไม่หยุดเพลิดเพลินอยู่กับเสียงนั้นอยู่ไม่หยุดก็ให้รู้ด้วยเป็นผู้มีสติปัญญาเมื่อหากเราพิจารณาหาวิธีเสียสละละปล่อยวางไม่เกี่ยวพันกับเสียงนั้นแม้จะเสียงดีแค่ใดก็ดีทำความเข้าใจให้รู้เป็นผู้มีสติปัญญาแล้วเสียสละละปล่อยวางเสียงนั้นไปได้ไม่ติดพัวพันอยู่ก็ควรที่จะให้รู้ให้เข้าใจเราละไปด้วยวิธีไหนเสียงนั้นจึงดับไปจากความคิดของตนเองได้นี้เป็นข้อที่สองอีกข้อที่สามนั้นกลิ่นคำว่ากลิ่นนั้นกลิ่นหอมทุกคนก็ต้องชอบกลิ่นคันธสาดดอกไม้น้ำอบน้ำหอมก็ดีทุกคนมีความพึงปรารถนาแต่หากว่าเมื่อใดถูกกินแล้วรับกินแล้วจิตของเรานั้นก็คิดคำนึงถึงกลิ่นอยู่เมื่อหากเราคิดคำนึงถึงกลิ่นอยู่มันมาตั้งแล้วจิตก็ต้องตรึกตรองแสวงหาในกลิ่นนั้นอยู่เมื่อจิตของเราแสวงหาอยู่ความดิ้นรนเกิดขึ้นอยู่เราก็ควรที่จะรู้จะเข้าใจเหมือนกันหากเราพากันขวนขวยหรือเดินผ่านไปหรือกลิ่นนั้นดับไปด้วยวิธีไหนด้วยเราไม่สนใจหรือจะกินหอมหวนก็ดี
เพียงใดก็ดีเหมือนเราเดินผ่านดอกไม้คันธชาติทั้งหลายหรือน้ำอบน้ำหอมกลิ่นโชยมาก็ดีเมื่อเราผ่านหนีไปได้แล้วจิตของเราก็ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับกลิ่นนั้นด้วยหาอุบายวิธีไหนใช้สติปัญญาแก้ไขจิตใจของตนเองอย่างไรจึงหลุดพ้นออกไปจากกลิ่นนั้นได้ก็ควรที่จะทำความเข้าใจให้รู้เหมือนกันอันนี้แหละพวกเราท่านทั้งหลายควรทำความเข้าใจให้รู้ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจอันนี้รสก็ดีรสอร่อยรสสิ่งที่เรามีความพอใจเพลิดเพลินอยู่กับรสนั้นก็ดีบางบุคคลนี้ชอบรสอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ไกลแสนไกลก็ยังไปแสวงหาในสถานที่นั้นอันนี้เองมันเป็นสิ่งที่ดิ้นรนกระวนกระวายมีความทุกข์แต่เราก็ไม่รู้จักว่ามันมีทุกข์มีโทษว่าเป็นสิ่งที่เราชอบนั่นเองเมื่อมันเกิดขึ้นด้วยวิธีนี้เราก็ควรดูให้ดีโอ้ความปรารถนาความคิดเกิดขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าราคะความพอใจเกิดขึ้นในใจของตนเมื่อหากมาตั้งอยู่ตรึกตรองเมื่อไรเราจึงจะไปได้รับรสในสิ่งนั้นสมกับความหวังความปรารถนาของตนในระหว่างนั้นจิตกำลังตรึกตรองคำนึงอยู่เรียกว่าราคะกำลังตั้งอยู่ในรสอยู่ที่กับตนอยู่ก็ควรที่จะรู้ให้เข้าใจหากพวกเราท่านทั้งหลายได้ไปลิ้มรสนั่นแล้วว่าอร่อยผ่านไปแล้วดับไปแล้วเหมือนเรากลืนอาหารที่มีรสหวานก็ดีรสอร่อยก็ดีกลืนลงไปในท้องของพวกเราแล้วรสนั่นก็ย่อมหายจืดจางไปดับไปแล้วจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็ไม่คิดคำนึงถึงรสนั่นด้วยวิธีไหนละได้ด้วยวิธีใดดับไปได้ด้วยวิธีใดก็ควรที่จะทำความเข้าใจให้รู้มีสติรู้ระลึกดูอยู่ว่าเราเจริญภาวนาหรือใส่ความเพียรภาคพยายามอย่างไรจึงละในรสนั่นไปได้บัดนี้ข้อที่5เรียกว่าโพธพภธรรมารมณ์อันที่กายของพวกเราถูกสิ่งที่มีสัมผัสอ่อนนุ่มนวลก็ดีหรือเยือกเย็นสบายทั้งหลายเหล่านี้ทำให้จิตใจของพวกเรานั่นมีความชอบความพอใจความเพลิดเพลินเกิดขึ้นอยู่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ก็ควรที่จะรู้ให้ดีว่าเดี๋ยวนี้ราคะมาสัมผัสทางด้านจิตใจของพวกเรานั้นก็มีความเพลิดเพลินอยู่ก็ต้องรู้มันเข้ามาทางกายเมื่อหากมันตั้งอยู่เราก็เพลิดเพลินอยู่เหมือนเรานั่งอยู่ในที่เย็นๆที่สบายก็ดีที่เบาะเนาะนวมยัดด้วยนุ่นสำลีหรือเตียงสปริงก็ดีที่ไหนเมื่อมันตั้งอยู่จิตของเราก็เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งนั้นอยู่ควรที่จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้ราคะกำลังตั้งอยู่ในจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายหากพวกเราท่านทั้งหลายเดินออกจากสถานที่นั่นไปในที่แห่งหนตำบลอื่นที่อื่นแล้วเราก็ละไปได้ด้วยวิธีออกไปหรือขวนขวยภาคเพียรอย่างไรทำความเข้าใจให้รู้เราก็เดินออกไปได้ละทิ้งปล่อยวางได้ด้วยวิธีนี้ไม่เกี่ยวภัยพันใยดีกับอะไรในสิ่งที่สัมผัสนั้นเราก็ควรพากันให้มีสติระลึกรู้ว่าเราหาอุบายวิธีนี้จังเสียสละละออกไปได้นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายมาศึกษาหากพวกเรามีตาแล้วเราควรจะทำความเข้าใจอย่างไรปฏิบัติอย่างไรเมื่อเห็นรูปในรูปทั้งหลายดังได้กล่าวมานั่นตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายถูกต้องโพธพภะจิตใจรับซึ่งอารมณ์นี่เรียกว่าอารมณ์ที่พอใจดังได้กล่าวมานี่เรียกว่าอิทธารมณ์บุคคลมีความเพลิดเพลินอยู่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดมันจึงมีความทุกโศกเศร้าโศกาอาดูลถึงอุปาญาตคับแค้นอัดอั้นตันใจอยู่ในปัจจุบันนี้
ก็เพราะหากพวกเรานั้นไม่เข้าใจดีในสิ่งนี้เป็นตามธรรมชาติธรรมดาของเขานั่นเองเราจึงหลงเพลิดเพลินก็ดิ้นรนกระสับกระส่ายกระเสือกกระสนอยู่จึงมีความทุกข์เกิดขึ้นนี่อีกอย่างหนึ่งพวกเราควรที่จะพิจารณาดูให้ดีบัดนี้หากตาของพวกเราท่านทั้งหลายเห็นรูปสิ่งที่ไม่มีความพอใจรูปนานาต่างๆไม่สวยสดงดงามก็ดีรูปอาการต่างๆที่เขาจะทุบตีฆ่าฟันรันแทงพวกเราแสดงอาการต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เราก็เกิดมีความไม่พอใจเกิดขึ้นในการเห็นรูปทั้งหลายเหล่านั้นเราก็ควรที่จะพากันทำความเข้าใจให้รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นทางฝ่ายโทสะเป็นฝ่ายที่ไม่พอใจจิตใจนั่นก็วุ่นวายกระสับกระส่ายเดือดร้อนอยู่ก็ควรที่จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้โทสะกำลังเกิดขึ้นอยู่กับจิตใจของพวกเราเมื่อหากมาตั้งอยู่มีความเศร้าหมองความขุ่นมัวความโศกเศร้าอยู่ความหงุดหงิดไม่สบายอยู่ก็ควรที่จะรู้เดี๋ยวนี้โทสะกำลังตั้งอยู่ภายในจิตของเราควรพิจารณาให้รู้เช่นนี้เมื่อหากพวกเราหาอุบายเช่นใดหาวิธีหนีหรือหาวิธีเสียสละละปล่อยวางไม่เกี่ยวไม่คล้องไม่หากว่าจะแสดงแบบไหนรูปอะไรไม่ดีก็ตามแต่เราเสียสละละวางไปได้จิตไม่ใยดีกับรูปสิ่งต่างๆอาการนั้นๆได้ด้วยวิธีไหนเราก็ควรที่จะเข้าใจว่าเราเสียสละละได้ด้วยวิธีนั้นอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเราพิจารณาให้รู้สิ่งนี้มัดนี้เสียงก็ดีหากหูของเราได้ยินเสียงแล้วเมื่อได้ยินเสียงแล้วเสียงไม่เพราะเสียงไม่สนอหูเสียงด่าเสียงนินทานานาต่างๆทำให้จิตใจของเราหงุดหงิดเกิดขึ้นมีความโกรธมีความอิจฉาพยาบาทเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่มีความพอใจอีกแล้วเราก็ควรที่จะรู้ว่าเกิดขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงซะนี่เองเป็นต้นเหตุเกิดขึ้นมาเมื่อมาตั้งอยู่คิดคำนึงถึงเสียงนั่นว่าเป็นเสียงที่ไม่พอใจเรียกว่าโทสะนั้นกำลังตั้งอยู่ในจิตใจของพวกเรามัดนี้หากพวกเราท่านทั้งหลายหาอุบายต่างๆไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวพันกับเสียงทั้งหลายเหล่านั้นแม้เขาจะนินทานานาต่างๆก็ดีพูดอย่างไรก็ดีคำหยาบคายและเคืองหูต่างๆก็ดีแล้วแต่เราหาอุบายวิธีเสียสละละทิ้งไปได้ไม่เกี่ยวข้องกับเสียงนั้นเราก็ควรพากันพินิจพิจารณาตึกตรองไข้ควรให้รู้ให้เข้าใจว่าเราหาอุบายแบบไหนเราจึงเสียสละละเสียงนั้นออกไปได้ไม่เกี่ยวพันในข้อที่สามนั้นหากพวกเราได้ถูกกลิ่นก็เหมือนกันกลิ่นของเหม็นของสาบของคาวก็ดีกลิ่นที่ไม่พอใจหรือมีบุคคลเอากลิ่นสิ่งโน้นสิ่งนี้มาแปดเปื้อนมาทาหรือมาวางไว้ใกล้ๆพวกเราท่านทั้งหลายจะเดินผ่านไปในที่สกปรกไปรับกลิ่นที่ไม่พอใจเกิดขึ้นควรที่จะตึกตรองระลึกให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้จิตของเราไม่มีความพอใจในกลิ่นนั้นแล้วเกิดขึ้นมาเพราะเหตุอย่างนี้เองบัดนี้หากมันมาตั้งอยู่ตรึกตรองว่าเราจะพ้นไปด้วยวิธีไหนหาวิธีอย่างไรเดี๋ยวนี้จิตกำลังหงุดหงิดอยู่วุ่นวายอยู่กับเรื่องกลิ่นที่ไม่ดีนี้มันมาตั้งอยู่จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายเช่นนี้เราก็ควรที่จะรู้ให้เข้าใจโดยดีว่าเดี๋ยวนี้โทสะกำลังตั้งอยู่ในจิตใจของพวกเราเหมือนกันหากพวกเราพากันขวนขวยเดินผ่านไปก็ดีหรือสำละละล่างมันแปดเปื้อนก็ดีเราผ่านไปแล้วเราไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแม้จะกลิ่นเหม็นสาบคาวเพียงใดก็ดีเป็นหน้าที่ของกลิ่นนั้นเมื่อพวกเราพากันพิจารณาเช่นนี้ก็มีสติปัญญาเกิดขึ้นเสียสละละปล่อยวางไม่เกี่ยวพันกับในกลิ่นทั้งหลายเหล่านั้นได้ก็ควรที่จะมีสติปัญญารู้ว่าตนเองนี่ใช่อุบายวิธีไหน
เสียสละกลิ่นนั้นออกจากจิตใจของเราได้ด้วยวิธีใดควรจำวิธีนั้นไว้ด้วยมัดนี้รสก็ดีหากพวกเราไปลิ้มรสขมฝืนเปลี่ยนฝาดก็ดีเผ็ดร้อนในสิ่งที่พวกเราท่านทั้งหลายไม่พอใจเราก็ควรที่จะรู้ว่าเราสัมผัสรสนี่เองเกิดความไม่พอใจเกิดวุ่นวายเกิดขึ้นเดือดร้อนเกิดขึ้นแก่จิตใจของพวกเราเราก็ควรที่จะทำความเข้าใจให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะเหตุนี่เองเพราะเรารับรสนี่เองเมื่อรับแล้วมันมาตั้งอยู่จิตก็มีความวุ่นวายอยู่กับเรื่องรสนั้นว่าเป็นรสที่ไม่ดีไม่พอใจมีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นก็ควรที่จะเข้าใจว่ารสนั้นกำลังตั้งอยู่ในจิตใจของพวกเราเรียกว่ารสที่ไม่พอใจเป็นโทสะนั่นเองหากพวกเราท่านทั้งหลายไม่เกี่ยวพันเรื่องกับรสนั้นไม่เกี่ยวพันหาวิธีเสียสละละปล่อยวางแม้จะรสไม่ดีก็ดีเผ็ดร้อนก็ดีหรือคุ้มฝืนเฟียนฝาดอะไรเป็นเรื่องของรสตามธรรมชาติสัมผัสซึ่งกันและกันแล้วเราหาอุบายวิธีไหนเราจึงเสียสละละรสนั่นไปได้ไม่เกี่ยวพันไม่ยุ่งก็ควรที่จะจำวิธีของตนเองเสียสละละออกไปได้นั่นไว้เหมือนกันข้อที่ห้านั้นพวกเราท่านทั้งหลายกายถูกต้องโพธพะของแข็งของคมก็ดีหรือว่าร้อนมากหนาวมากก็ดีนั่งในสถานที่ใดที่หนึ่งก็ดีไปถูกของแปดเปื้อนกับร่างกายของตนเองเป็นของสกปรกก็ดีหรือไปยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ใดเครื่องสัมผัสต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจเกิดขึ้นเราควรที่จะรู้ว่าจิตของเราไม่พอใจมันจะโกรธจะเกลียดเกิดขึ้นในสิ่งที่สัมผัสนั้นเราควรสังเกตให้ดีให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้โทสะกำลังเกิดขึ้นภายในจิตของเราเมื่อจิตของเรานั้นกำลังคำนึงระลึกตึกตองอยู่ว่าไม่พอใจจิตใจของเรากำลังเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่วุ่นวายอยู่เราควรที่จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้โทสะกำลังตั้งอยู่เหมือนกันอยู่ในใจของพวกเราท่านทั้งหลายหากพวกเราท่านทั้งหลายแม้จะไปนั่งของแข็งก็ดีหรือนั่งมีความร้อนความอบอ้าวหนาวเย็นมากก็ดีนั่งในสิ่งที่มันแข็งมันนั่งไม่สบายหรือยืนเดินนั่งนอนอยู่ตามร่มไม้ที่ไหนก็ดีมันเป็นสถานที่เราไม่พอใจเกิดขึ้นเช่นนี้เราก็ควรที่จะเข้าใจให้ดีว่าโอ้เดี๋ยวนี้ความที่ไม่พอใจเรียกว่าโทสะเกิดขึ้นแก่จิตใจของพวกเราเราก็ต้องให้เข้าใจในสิ่งนั้นเมื่อมันมาตั้งอยู่มีความวุ่นวายกระสับกระส่ายอยากหนีจากที่นั่นอยู่แต่ก็ยังหนีไม่ได้มีความวุ่นวายอยู่เราก็ควรที่จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้โทสะกำลังตั้งอยู่ในจิตของตนเองหากพวกเราท่านทั้งหลายเดินผ่านหนีไปก็ดีไม่ติดแม้จะนั่งของแข็งก็ดีอยู่มีความร้อนหรือความหนาวก็ดีหรือของแปดเปื้อนร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายมีความสกปรกเราชำระละล้างออกไปแล้วจิตใจของเราก็ไม่กวัดแกงไม่ดิ้นรนวุ่นวายเกิดขึ้นเสียสละปล่อยวางไปได้พวกเราท่านทั้งหลายก็ต้องทำความเข้าใจให้รู้ว่าเราหาอุบายวิธีไหนจึงเสียสละละโทสะนั้นออกจากจิตใจของพวกเราไปได้ด้วยเครื่องสัมผัสกายทั้งหลายเหล่านี้เมื่อหากพวกเราท่านทั้งหลายมาศึกษามาเรียนรู้มาดูให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเราพิจารณาเป็นธรรมะเหตุฉะนั้นอิทธารมอารมณ์ที่พอใจตาเห็นรูปดีหูได้ยินเสียงดีจมูกได้ดมกลิ่นดีลิ้นได้ลิ้มรสดีกายถูกต้องโผฏฐัพพะดีจิตใจก็มีความเพลิดเพลินเรียกว่าอิทธารมอารมณ์ที่พอใจเพราะยังทำใจของเรานั้นให้เพลิดเพลินอยู่ยังไม่สงบนี่แหละเรียกว่าเป็นธรรมะชนิดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งตาเห็นรูปไม่ดีหูได้ยินเสียงไม่ดีจมูกได้ดมกลิ่นไม่ดีลิ้นได้ลิ้มรสไม่ดีกายถูกต้องโผฏฐัพพะไม่ดีแล้วจิตใจก็มีโทสะเกิดขึ้นเรียกว่าอนิจฐารมณ์
อารมณ์ที่ไม่พอใจเกิดขึ้นสิ่งทั้งสองอย่างนี้เองทำให้พวกเราท่านทั้งหลายมีความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในปัจจุบันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายพากันศึกษาธรรมะอันนี้เป็นธรรมะเรียกว่าทั้งดีและทั้งไม่ดีพวกเราสมมุติขึ้นมาเช่นนี้หากพวกเราพากันตั้งสติปัญญาพินิจพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจลองดูสิแม่ตาเห็นรูปก็ดีถ้าเราผ่านไปแล้วตาก็ไม่เห็นรูปก็ไม่เห็นแล้วมันก็ดับไปเท่านั้นเองอย่าให้จิตใจของเราไประลึกตึกตองกับรูปนั้นปล่อยวางไปได้ให้รู้จักว่าตานี้เป็นใจในการดูรูปเท่านั้นรูปดีรูปไม่ดีเขาก็ต้องดูทั้งนั้นเพราะเราพากันสร้างปรารถนาขึ้นมาเพื่อดูรูปเท่านั้นหูได้ยินเสียงก็ดีเสียงดีเสียงไม่ดีก็ตามหูนั้นเราสร้างสมอบรมมาแล้วเพื่อจะฟังเสียงเท่านั้นเสียงดีเสียงไม่ดีเขาก็ต้องฟังเป็นหน้าที่ของหูเขาจะรับฟังเท่านั้นเมื่อหูได้ยินแล้วเสียงดับไปแล้วมันก็ดับไปเท่านั้นเองจมูกได้ดมกลิ่นก็ดีกลิ่นหอมก็ดีหรือกลิ่นไม่หอมก็ดีเป็นหน้าที่ของจมูกที่จะรับกลิ่นสัมผัสนั้นเท่านั้นเมื่อผ่านไปแล้วจมูกก็ไม่ได้กลิ่นกลิ่นก็ดับไปเท่านั้นมีเกิดก็มีดับไปเท่านั้นเองลิ้นได้ลิ้มรสก็เหมือนกันรสดีรสไม่ดีก็เหมือนกันหากลิ้นนั้นเป็นหน้าที่จะรับรสเท่านั้นเมื่อรับรสอยู่ในเพียงปลายลิ้นเท่านั้นเหมือนเรากลืนกินอาหารทั้งรสดีรสไม่ดีเมื่อผ่านลงไปในท้องแล้วรสนั้นก็ย่อมดับไปไม่มีอยู่ในลิ้นของพวกเราทั้งหลายกายถูกต้องโพธพะเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ดีในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราควรพิจารณาดูให้ดีเป็นหน้าที่ของกายของพวกเราไปอยู่แห่งหนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ตามมันก็ต้องกระทบกระเทือนทั้งเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นหน้าที่ของเครื่องมาสัมผัสหากเราหนีจากที่นั่นไปแล้วมันก็ดับไปฉะนั้นสิ่งที่สัมผัสให้พวกเราท่านทั้งหลายพากันสังเกตดูให้ดีชนี้หาวิธีดับเรียกว่าดับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปควรที่จะทำความเข้าใจให้รู้ธรรมะทั้งสองข้อนี้ถ้าหากเรายังไม่รู้เมื่อไรเราพิจารณาไม่เข้าใจเมื่อไรเราก็จะมีความวุ่นวายและทุกโศกเศร้าโศกาดูนไปไม่มีที่สิ้นสุดลงได้เพราะเป็นที่รั่วไหลเข้ามาแห่งกระแสเราท่านทั้งหลายควรน้อมนึกระลึกเอามาพินิจพิจารณาดูสิมันจะเป็นอย่างนั้นไหมสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นรวบรวมลงมาถึงจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายนั่นเองทั้งอิทธารมณ์และอนิทธารมณ์อารมณ์ที่ไม่พอใจและอารมณ์ที่พอใจนั้นมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีดับให้พวกเราใช้สติปัญญาสังเกตน้อมนึกระลึกเข้าไปภายในลึกๆดูภายจิตใจของพวกเราดูบางทีจิตใจของเรานั้นเพลิดเพลินว่ามีความสุขเดี๋ยวก็ดับไปเดี๋ยวก็มีความโศกเศร้าโศกาอาดูลอะไรอุปยาตคับแค้นมีความทุกข์เกิดขึ้นไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเดี๋ยวก็มีความพอใจเกิดขึ้นสลับสับสนปนไปกันอย่างนี้เององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากให้พวกเราตั้งสติปัญญาพินิจพิจารณาในธรรมสองข้อนี้ให้เข้าใจว่ามีเกิดขึ้นมาแล้วก็มีดับไปเท่านั้นเป็นที่สิ้นสุดของเขาเพื่อหากพวกเราจะมาเรียนรู้ดูให้เข้าใจให้แจ่มแจ้งเช่นนี้ก็จะทำให้มีความผ่อนคลายความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นจากจิตใจของพวกเราได้เรียกว่าพิจารณาธรรมในธรรมที่สัมผัสซึ่งกันและกันนั้นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายมาพิจารณาซึ่งขันธ์ทั้งห้าเป็นธรรมะคำว่าขันธ์ทั้งห้านี้ก็มีอะไรบ้างเรียกว่ารูปขันธ์หนึ่งเวทนาสัญญาสังขารขันธ์หนึ่งวิญญาณรวมแล้วเป็นขันธ์ห้าอันนี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกันเพราะเราพิจารณาเป็นตัวธรรมะเหมือนรูปร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายก็เรียกว่ารูปธรรม
พิจารณาธรรมเราจะไปหาที่ไหนมาพิจารณาเรื่องธรรมะก็คือรูปร่างกายนี่เองตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงพื้นเท่าก็ดีดูส่วนร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายอันนี้เป็นตัวของธรรมะเหตุฉะนั้นเราจะพิจารณาให้เป็นธรรมะได้คือจิตใจของบุคคลทั้งหลายนี่ทุกคนก็มีความหวงแหนซึ่งร่างกายของตนแต่เราไม่ได้ฝึกฝนอบรมให้รู้ให้เข้าใจในรูปร่างกายอันนี้เมื่อเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาเป็นอย่างไรเขาเคลื่อนไหวไปมาอย่างไรมีความไม่เที่ยงอย่างไรมีความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างไรมีความแตกสลายเป็นที่สุดของสังขารร่างกายอย่างไรอันนี้พวกเราท่านทั้งหลายควรพิจารณาให้รู้ว่าธรรมะเกิดขึ้นแก่จิตใจของพวกเราหากพวกเราพิจารณาดูรูปของร่างกายของเราอยู่เหตุฉะนั้นรูปร่างกายของเราทุกคนนั้นเรียกว่าเป็นก้อนของธรรมะเป็นตัวของธรรมะโดยตรงบัดนี้หากเวทนามีความเกิดขึ้นทั้งทุกข์และทั้งสุขก็ดีหรืออยู่เฉยๆนั่นก็ดีเราควรจะพินิจพิจารณาให้รู้เหมือนกันเวทนาเกิดขึ้นในจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายทั้งทุกข์และทั้งสุขไม่ทุกข์ไม่สุขเราก็ต้องพิจารณาให้รู้เมื่อความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความแตกสลายดับไปของเวทนานั้นอย่างไรทำความเข้าใจให้รู้เหมือนกันสัญญาก็เหมือนกันเป็นเครื่องความจำเท่านั้นเมื่อจำแล้วก็หลงลืมไม่เที่ยงไปได้หากมาตั้งอยู่ก็ดีเราอยากให้จำได้มันก็มีความทุกข์ต่อไปมันก็หลงลืมไปไม่มีตนมีตัวอะไรเสื่อมสลายไปเหมือนกันพวกเราควรพากันสังเกตธรรมะทั้งหลายเหล่านี้สังขารการปรุงแต่งก็ดีปรุงแต่งทั้งดีทั้งไม่ดีก็ดีในข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสังขารภายนอกนั้นก็คือรูปร่างกายและสิ่งของทั้งหลายที่มีอยู่ภายนอกพระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่าสังขารสองอย่างนี้หนึ่งอนุปาดินกะสังขารสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองอย่างหนึ่งอุปาดินกะสังขารสังขารที่มีวิญญาณครองอยู่อีกอย่างหนึ่งคำว่าสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองนั้นควรจะศึกษาให้รู้ว่าต้นไม้ภูเขารถเรือนตึกรามบ้านช่องห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองเราก็ควรศึกษาให้รู้ดูให้เข้าใจเพราะเราหลงอยู่ทุกวันนี้ก็เรียกว่าหลงสังขารทั้งภายในและภายนอกนั่นเองเราจึงควรพิจารณาศึกษาที่จะให้รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วสิ่งนี้ตั้งอยู่สิ่งนี้ก็ต้องดับไปตามธรรมชาติของสังขารศึกษาให้รู้ดูให้เข้าใจให้ทันกับเหตุการณ์เมื่อสังขารร่างกายของบุคคลและสัตว์ทั้งหลายเป็นอุปาดินกะสังขารที่มีวิญญาณครองเหมือนพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่เล็กๆก็เติบโตใหญ่ขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวถึงท่ามกลางคนและถึงเฒ่าถึงแก่ถึงที่สุดของสังขารทั้งหลายเหล่านั้นก็แตกสลายไปตามธรรมชาติแม่บุคคลจะมีอำนาจแค่ไหนใหญ่โตเพียงใดก็ดีมีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใดก็ตามหรือจะสวยงามขี้ไล่ขี้เหร่ก็ตามแม้ตั้งตัวภิกษุสงฆ์สามเณรครูบาอาจารย์ทั้งหลายบวชอยู่ในพุทธศาสนาก็ตามการที่เกิดแก่เก็บตายนี่ไม่ไว้หน้าของบุคคลทั้งหลายทั้งนั้นเราคิดดูสิมีเกิดขึ้นมาแล้วต้องมีแก่มีเก็บมีตายเป็นที่สุดของสังขารพวกเราท่านทั้งหลายควรปรงปัญญาพิจารณาให้รู้ซึ่งสังขารนี่เป็นธรรมะให้เกิดขึ้นแก่ตนเองเพื่อจะได้เสียสละละความยึดมั่นอัศมิมานะถือตนถือตัวอหังการมมังการเกิดขึ้นเพื่อได้ผ่อนคลายออกจากความยึดมั่นของตนเองนั้นได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายพากันมาศึกษาสิ่งเหล่านี้ให้รู้ให้เข้าใจบัดนี้สังขารภายในที่ปรุงจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายนั่นอยู่ทั้งทุกข์และทั้งสุขก็ดีอันมีความวุ่นวายอยู่การปรุงแต่งไม่มีที่สิ้นสุด
ปรุงทั้งทุกข์ทั้งสุขก็ดีสร้างวิมานในอากาศคิดไปคิดมาอยู่ไม่แล้วไม่เสร็จคิดไปจนจะทุกข์ยากลำบากจนจะเป็นโรคประสาทปรุงแต่งเกิดขึ้นมาอยู่อย่างนี้เรียกว่าจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตอยู่นี่เองเราก็ควรที่จะดูให้รู้ให้เข้าใจด้วยเป็นผู้มีสติปัญญาให้รู้เมื่อหากเราไม่รู้แล้วเราก็ต้องมีความทุกข์ยากลำบากกับสังขารทั้งหลายเหล่านั้นหากเรามาพิจารณาดูแล้วการปรุงแต่งขึ้นมาทั้งดีและไม่ดีภายในจิตของพวกเรามันก็มีเกิดมีดับสับสนปนกันไปอยู่อย่างนี้เป็นหน้าที่ของการปรุงแต่งเราระงับมันไม่ได้เพราะเรายังไม่มีสติปัญญาเพียงพอให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งสติปัญญาพินิจพิจารณาให้รู้ทั้งความเกิดขึ้นตั้งอยู่ของการปรุงแต่งของจิตที่มันคิดดีและคิดไม่ดีนั่นเองนี่อีกอย่างหนึ่งวิญญาณเป็นเครื่องระลึกหมายรู้ในสิ่งที่สัมผัสทั้งหลายเราพิจารณาดูวกวนขึ้นมาตาเห็นรูประลึกดูรูปก็ดีหูได้ยินเสียงระลึกถึงเสียงก็ดีจมูกได้ดมกลิ่นระลึกถึงกลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสระลึกถึงรสก็ดีกายถูกต้องโผฏฐัพพะก็ดีระลึกถึงสิ่งที่ถูกต้องโผฏฐัพพะนั่นเองเรียกว่าวิญญาณแล้วก็มาหมายรู้อยู่ที่ใจของพวกเราท่านทั้งหลายทั้งดีและไม่ดีสรุปรวบรวมลงมาในภายในจิตเหตุฉะนั้นหากพวกเราท่านทั้งหลายมาพิจารณาเช่นนี้แล้วเราก็ควรที่จะดูรู้ให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้รวมลงมาอยู่ที่ใจใจของเรานั้นมีความยึดมั่นตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ดีจนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นก็ดีจิตที่มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในธรรมทั้งหลายเหล่านี้ละเสียสละละปล่อยวางไม่ได้ไม่เข้าใจพวกเราจึงติดอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุดลงได้หากพวกเราท่านทั้งหลายน้อมนึกระลึกมาพิจารณาเป็นธรรมะโลกทั้งโลกนี้มันเป็นธรรมะหมดเราดูไปที่ไหนดูให้เป็นธรรมะหมดให้รู้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาตั้งอยู่และดับไปเท่านั้นไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดเป็นทรัพย์ของกลางโลกถ้าหากเราน้อมเข้ามาดูตนของพวกเราดูสิหากเรามีทรัพย์สมบัติอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีเราว่าเป็นของเรากันทั้งนั้นแหละหวงแหนอยู่ทั้งนั้นหากพวกเรานั้นพากันล่วงลับดับตายไปเราก็เอาไปด้วยไม่ได้แม้สภางร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายทุกคนก็ยิ่งหวงแหนสงวนรักษาอยู่ประคบประงมอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนก็ดีหวงแสนหวงรักแสนรักก็ดีเมื่อล่วงลับดับไปแล้วลมหายใจเข้าออกแล้วออกแล้วไม่เข้าเข้าแล้วไม่ออกก็ตายเท่านั้นตายแล้วเราก็เอาร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายที่แสนรักแสนหวงแหนนี่ไปไม่ได้กายก็ต้องวางทิ้งอยู่กับโรคนั่นเองเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายสิ่งที่จะไปนั้นก็คืออะไรเราเอาอะไรไปเราเอาอะไรไปด้วยเราควรที่จะศึกษาเรียนรู้ดูให้เข้าใจของจริงเรียกว่าสัจธรรมของจริงอันนี้ตั้งอยู่โดยเฉพาะกับโลกเท่านั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายพากันมาพิจารณาธรรมในธรรมเรียกว่าพิจารณาทั้งภายนอกก็ดีก็ควรพิจารณาให้รู้นอกจากร่างกายของตนเองพิจารณาเข้ามาภายในก็ดีก็ให้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นธรรมะท่านรวบรวมว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นธรรมะก็ควรที่จะให้รู้สิ่งนี้มีความเสื่อมไปก็ให้รู้ให้พิจารณาทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ก็ควรที่จะให้รู้ให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นดังได้กล่าวมานี้ถ้าหากพวกเราท่านทั้งหลายยังไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วเราก็ควรที่จะพากันค้นขวยศึกษาและน้อมนึกระลึกพินิจพิจารณาด้วยเป็นผู้มีสติปัญญาค้นขวยภาคเพียรพยายามดูอยู่เพื่อจะให้เข้าใจในสิ่งนี้เมื่อหากเราเข้าใจในสิ่งนี้รู้แจ้งเห็นชัดตามความเป็นจริงว่ามีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามสภาวธรรมตามความเป็นจริงของเขาดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในนิยามสูตรว่า
ธรรมทิฏฐิมีความตั้งอยู่อย่างนี้โลกตั้งแต่เรายังไม่เกิดขึ้นมาก็ดีโลกนี่เขาเกิดขึ้นมาก็มีเกิดมีแก่มีเก็บมีตายมีเกิดมีดับอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดาเหตุฉะนั้นนิยมเป็นอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องมีเกิดแก่เก็บตายนิยมเป็นอยู่อย่างนี้สิ่งของอะไรผลิขึ้นมาก็มีเกิดขึ้นมาแล้วก็แตกสลายเป็นตามธรรมดาสภาวธรรมเป็นธรรมชาติของสังขารทั้งหลายเป็นธรรมชาติของธรรมะเรียกว่าธรรมะพวกเราท่านทั้งหลายมีความหลงอยู่ก็หลงอะไรท่านเรียกว่าหลงธรรมะของที่สมมุติขึ้นมาเรียกว่าเป็นธรรมะทั้งดีและไม่ดีเราก็ควรที่จะศึกษาสิ่งของที่มีอยู่ที่เราหลงอยู่นี่เองเพื่อให้รู้ให้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเกิดขึ้นมาภายในจิตใจของพวกเราให้จิตใจของเรายอมรับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วสิ่งนี้ย่อมแปรปรวนสิ่งนี้ย่อมดับไปเป็นตามธรรมชาติของเขาเมื่ออยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีประเทศใดเมืองใดก็ดีเราไปที่ไหนยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ใดควรน้อมนึกระลึกตึกตองเป็นผู้มีสติปัญญาพินิจพิจารณาให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นธรรมะหมดเรียกว่ามองโลกเป็นธรรมะพิจารณาธรรมในธรรมอยู่ในใจให้ใจของพวกเรานั้นนิ่งอยู่สงบอยู่รู้อยู่หยุดอยู่เรียกว่าจิตใจของบุคคลนั้นก็จะสงบนิ่งอยู่มีความเยือกเย็นมีความสบายหากพวกเราท่านทั้งหลายพากันขวนขวยอยู่ไม่หยุดแล้วก็จะผ่อนคลายความโศกเศร้าโศกาดูนจากธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ไปให้จิตใจได้รับซึ่งความสุขความเจริญเกิดขึ้นเหตุฉะนั้นการบรรยายเรื่องพิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลายดังได้กล่าวมานี้โดยย่อแล้วก็พอเป็นใจความให้คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนเองตามสติกรรมปัญญาของตนแล้วก็จะรู้แจ้งเห็นจริงตามสมควรแก่ฐานะบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นก็จะได้พากันผ่อนคลายจากความโศกเศร้าโศกาดูนมูลหมองทั้งความโกรธและความเกลียดความรักความชังก็ดีก็จะผ่อนคลายหายไปให้รับความสุขความเจริญเกิดขึ้นการบรรยายธรรมเรื่องธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานังมาแต่ต้นจนอวสานนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาฟังธรรมในวันนี้หากทุกท่านได้มีจิตประสงค์จำนงอันใดตั้งไว้ในดวงใจของตนเองแล้วก็ขอให้อำนาจบุญกุศลบารมีทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายได้ประสบพบเห็นตั้งแต่สิ่งที่ตนเองพึงปรารถนาและขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยสติปัญญาแก่กล้าสามารถเสียสละละความโลภความโกรธมีความมุ่งหมายอย่างนั้นถ้าตามความจริงแล้วนั้นความที่เราอยากนั้นมันก็เป็นกิเลสแต่ถ้าว่ามันใช้กิเลสให้อยากในทางที่ดีทางที่จะพ้นทุกข์ได้ไม่ถือว่าเป็นโลภะโลภะอย่างที่เราดิ้นรนจริงๆแต่เรามีความหมายว่าเราใช้กิเลสนั้นให้ถูกทางเท่านั้นเองมันก็ไม่ผิดอะไรนะพอเข้าใจไหมพวกคนฟังจะเข้าใจไหมพอใช้ให้ถูกหนทางถ้าเราใช้ไม่ถูกทางมันก็ไปถึงปล้นถึงจี้ถึงฆ่าถึงอะไรแย่งชิงเอานั่นเรียกว่าใช่ผิดนะครับแต่เราทำบุญทำกุศลนี้เรารักษาศีลภาวนานี้ต้องการอยากพ้นทุกข์อย่างจุดมุ่งหมายของเราก็ใช้กิเลสนั้นให้ถูกหนทางเพื่อจะให้ตนเองพ้นทุกข์ถ้าเราไม่อยากไม่มีความอยากเลยนั้นอันนั้นมันสิ้นทุกข์แล้วมันไม่มีทุกข์แล้วมันถึงนิพพานแล้วใจพอจะฟังเข้าใจไหมตอบย่อๆอย่างนี้ก็จะเข้าใจที่คนสลบไปแล้วเกิดมันไม่ตายยิงมันเกิดกลับขึ้นมานั้นระยะตายนั้นจิตวิญญาณนั้นอาจจะไปตามอำนาจของกรรมบางคนเมื่อคิดดีอาจจะไปถึงสวรรค์ได้ระยะที่ออกจากร่างกายไปจิตวิญญาณ
แล้วก็จะไปเห็นต่างๆอันนี้มีอยู่มากที่คนที่ไม่ได้ลงประวัติต่างๆให้พวกเราได้ยินได้ฟังก็มีมากเมื่อไปเห็นแล้วเราก็มาเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วนั่นกลับมาเล่าให้พวกเราฟังส่วนมากแล้วพวกที่ไปอย่างนี้จะมีบางทีก็วิบัติต่างๆจะลดข่วมหรืออะไรตกใส่ศีรษะสลบไปหรือเป็นโรคหัวใจสลบไปแล้วว่าเวลาจิตวิญญาณนั้นไปแล้วไปถึงสถานที่ใดที่หนึ่งหรือเมืองสวรรค์เขาจะสักไล่แต่ถามมาทำไมเขาบอกเดี๋ยวนี้กลับไปเมื่อวานนี้ทำไมวันนี้มาแล้วเพราะว่าคนนั้นเกิดมาตั้ง53 ปีแล้วนะเกิดมาเป็นมนุษย์เขาบอกว่าไปเมื่อวานนี้วันนี้กลับมาทำไมกลับคืนไปเสียคนนั้นก็ฟื้นขึ้นมาเพียงจะไปเห็นว่าเป็นหอปราสาทในเมืองสวรรค์ก็มีนางเทพพธิดาเทพบุตรกำลังพากันร้อยดอกไม้ประดับประดาหอปราสาทอยู่เห็นเพียงแค่นั้นก็ได้กลับขึ้นมานี่คนหนึ่งที่เล่าให้อาตมาฟังเดี๋ยวยังมีชีวิตอยู่อายุ80 กว่าแล้วเป็นผู้หญิงอันนี้อีกบางท่านนั้นพอท่านถูกเขาขึ้นมะพร้าวตกหล่นลงมาถูกศีรษะสลบไปได้ประมาณสัก5 ชั่วโมงกว่าตายเป็นประมาณ5 ชั่วโมงเขาบอกว่าเดินทางไปนั้นไปมีเชือกกั้นเอาไว้เขาเดินออกมาบอกว่าอย่ามานะต้องกลับคืนนะจะกลับคืนเขามองเห็นเท่านั้นเห็นปราสาทหรือเห็นอะไรแต่ไม่ได้เข้าไปใกล้เลยคนนี้มองเห็นปราสาทแล้วก็กลับขึ้นมาคนนี้เขาเคยบวชมา3 ปีเขาสึกออกไปแล้วแต่ไปดูเขาขึ้นมะพร้าวก็ต้องหล่นมาก็มันถูกศีรษะสลบไปอันนี้บัดนี้ถ้าหากบุคคลได้เข้าไปถึงแล้วได้ไปชักถามกันอย่างพันเอกพิเศษสนอนี่ก็คงจะได้เข้าไปในปราสาทไปซักถามกันเรื่องราวต่างๆพอให้รู้ได้ว่าใครทำอะไรไว้บ้างนิดๆหน่อยๆพอรู้เรื่องว่าใครทำบุญอะไรไว้บ้างได้รับผลยังไงเพียงแค่นี้เราก็เลยกลับฟื้นขึ้นมาได้แค่นั้นไม่ได้แค่นั้นก็มันก็เลยยังไม่กว้างขวางพอแต่จิตใจนั้นจิตวิญญาณนั้นไปถูกหนทางไปถึงสวรรค์อยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้ถามไปหลายคนที่ให้แจ่มแจ้งเหมือนกับบุคคลที่เข้ามาในประเทศไทยสมมุติประเทศไทยของเรานี้อย่างพันเอกพิเศษสนอนั้นท่านจะได้เข้ามาขนาดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเท่านั้นแหละท่านก็ต้องกลับคืนเลยไม่เห็นจังหวัดไม่เห็นกรุงเทพมันเป็นยังไงก็เลยเล่าได้แค่นั้นยังไม่สิ้นสุดในการทางพระพุทธศาสนาที่มีเหตุมีผลว่าคนตายแล้วเกิดไปเกิดในเมืองสวรรค์หรือกลับมาเกิดในเมืองมนุษย์นั้นที่ชัดเจนเข้ามาจากสวรรค์นั้นอย่างไรยังไม่เข้าใจเพราะส่วนครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้นท่านเห็นมากแต่ท่านไม่อยากพูดเท่านั้นเองกลัวคนติดอาตมานี่เห็นเยอะแต่ไม่อยากพูดแต่นี่ไปถึงค่ำก็ไม่หมดเรื่องเมืองสวรรค์แค่นั้นเองไม่หมดเมืองนรกก็ไม่หมดเหมือนกันแต่ฉะนั้นควรที่จะเข้าใจว่าพันเอกพิเศษสนอนั้นเข้ามาในประเทศไทยได้เพียงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วก็กลับคืนเสียเลยไม่เห็นจังหวัดเชียงรายว่ามันใหญ่โตเท่าไหร่มีอะไรบ้างหรือกรุงเทพเป็นยังไงไม่รู้แต่เขาเดินทางถูกระยะนั้นรู้ว่าคนไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สิ่งนั้นจริงๆว่านึกอยากได้มันก็ไม่ได้เพราะไม่ได้สร้างความดีไว้อันนั้นจริงแต่ถ้าว่าการที่ท่านบอกว่าทำบุญไม่ได้หยาดน้ำหรือไม่ได้ให้น้ำนั่นเหมือนบุคคลนั้นคงจะไม่ให้ใครกินอะไรเลยสักทีน้ำนะใครไปเยี่ยมบ้านก็ไม่ให้กินน้ำก๊อกอยู่ที่ไหนก็ไม่ให้ใช้อย่างนี้คนตันนีจริงๆอันนี้มีทางพระพุทธศาสนาจะเล่าให้รวดเร็วให้ฟังว่ามีบุคคลครอบครัวหนึ่งมีนาอยู่ในกลางทุ่งนาในประเทศอินเดียนี่แหละแล้วขุดบ่อน้ำไว้แล้วล้อมรั้วว่าอย่างดีเลยไม่ให้ใครกินได้เลยโคกระบือก็กินไม่ได้ใครหิวน้ำก็เข้าไปไม่ได้ไม่ให้กินเป็นคนตนีคนอย่างนี้เองคือไม่ทำบุญทำทานด้านน้ำไม่ให้กินจริงๆหิวแค่ไหนก็ไม่ให้กิน
ไปบ้านก็ไม่ให้กินถึงตายแล้วจึงได้ไปเป็นเปรตเป็นเปรตหิวน้ำเอาท่านพระโมคคัลลาท่านไปเจอท่านก็บอกมันนอนอยู่มันหิวน้ำเมื่อมันหิวน้ำแล้วก็ท่านบอกว่านู่นทะเลหลวงน้ำเต็มเยอะแยะไปเถอะไปกินพอเดินไปมันเป็นทรายทะเลเลยไม่มีน้ำแห้งหมดไปที่ไหนก็แห้งหมดอย่างนั้นกรรมของเขาท่านเลยเอาบาตรไปตักน้ำมันบาตรหนึ่งมาเทใส่ปากมันบอกว่าอิ่มไหมท่านถามบอกว่ามันมาข้างอยู่ลิ้นยังไม่ได้ไปไหนเลยบาตรหนึ่งเอามาบาตรที่สองก็มันเจือทั่วลิ้นบาตรที่สามก็มันลงมาข้างอยู่ในคอยังไม่ลงท้องเลยท่านก็ว่าไม่ไหวแล้ว3 บาทแล้วยังไม่ลงท้องเลยก็ท่านก็เลยหนีไปกลับมาเรียนถามพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือคนอย่างนี้เองมันที่เป็นเปรตอย่างนี้เองคนที่ไม่ทำบุญทำกุศลเรื่องน้ำเลยมันก็เลยไม่ได้กินหิวถ้าเขาให้คนดื่มคนกินน้ำก็คงไม่เป็นอย่างนั้นคนเราทุกคนคิดดูสิถ้าสมมติว่าพันเอกพิเศษสนอใครไปเยี่ยมบ้านก็ไม่ให้กินสักแก้วหนึ่งไม่ต้อนรับใครไม่ได้กินจริงๆแน่หรอกมันไม่ได้กินเขาก็จะไม่ได้กินอาตมาว่าเขาคงจะให้ได้กินเพื่อนเขาไปเยี่ยมบ้านเป็นนายจนใหญ่ถึงในพันเลยมันก็คงได้กินนึกมันก็ต้องได้กินแน่มันนี่แหละเราควรที่จะเข้าใจว่าตายแล้วเกิดแต่จะเกิดเป็นอะไรไม่รับรองนะไม่ใช่ศาสนาคริสต์นั่นเถอะอาตมาไปอเมริกาเนี่ยเขาว่าตายแล้วศูนย์ทั้งนั้นเลยหมดทั้งศาสนาเขาตายแล้วศูนย์ผีก็ไม่มีแต่แท้จริงผีเยอะกว่าเมืองไทยในบ้านแต่ละหลังยุ่งกว่าเมืองไทยของเราน่าสงสารเมืองนั้นมันนั่งดูแล้วมากมายเลยทีเดียวแต่ฝรั่งมันไม่รู้มันดูเขาเล่าให้อาตมาฟังอาตมาจะเล่าให้ฟังสักนิดเพื่อคนจะได้เข้าใจหลวงปู่ง่วนคงรู้มั้งรู้กันมากๆมันอยู่ในนี่หลวงปู่ง่วนยังไม่ได้ถามตัวท่านไปอยู่บ้านในวอชิงตันดีซีของหมอดร.ฟีดอร์กับหมอศิริรัตน์คนจันทบุรีเมื่อกำลังไหว้พระสวดมนต์กันอยู่แล้วท่านก็ทำน้ำมนต์มันสวดมนต์เสร็จแล้วเตะขันน้ำมนต์หลวงปู่เลยยังไม่เสร็จเลยคว่ำหมดเลยทีเดียวมันอยู่ในบนบ้านลูกศิษย์นั่งล้อมจนโอ้ยกลัวไปหมดเลยผีฝรั่งนี่เก่งเหมือนกันนะเตะขันน้ำมนต์หลวงปู่คว่ำได้มันไม่กลัวเลยเขาพูดให้อาตมาฟังนะนี่คุณสมคิดคนที่อุปถากพระอย่างเหนียวแน่นเลยคนนี้แล้วหมอศิริรัตน์เจ้าของบ้านหมอฟีดออะไรเขาก็เล่าให้ฟังมันเขากลัวมากวันนี้แอร์นี่ติดดังอยู่ใกล้ๆไม่สามารถจะทำความเย็นให้เราได้เลยแอร์ปิดไว้ท่านก็เลยเอาไม้เท่ากระทุ้งว่าหมอบอกกระทุ้งแอร์แล้วมันดึงไม่เท่าหลวงปู่ไว้เลยผีนี่มันลูกศิษย์ตั้งล้อมอยู่นั่นมากมายเลยเต็มอยู่ในห้องภาวนาหลวงปู่ดึงพอดึงหลุดมาได้แล้วมันเป็นแมวกระโดดมาจะคุบหลวงปู่เลยดูมันเก่งแค่นั้นแหละผีฝรั่งนั่นชาวอินเดียนแดงมันบ้านหลังนี้ไม่มีใครจะอยู่ซื้อไว้เฉยๆเป็นบ้านของประวัติศาสตร์มา180 กว่าปีแล้วสร้างต้องเป็นของประจำชาติอเมริกันเลยว่ากันแล้วกันว่าบ้านหลังนี้มันเนี่ยดูวันนี้หลวงปู่ต่อมาก็เลยพากันพักผ่อนหมอก็ไปนอนคนละห้องหลวงปู่ก็จะพักห้องหนึ่งไปเขย่าเตียงลูกศิษย์เป็นหมอเกือบตกเตียงแล้ววิ่งไปหาหลวงปู่แล้วก็หมอผู้หญิงนอนแล้วก็ลากขาหมอผู้หญิงวิ่งไปหาหลวงปู่เลยไปกองเลยหลวงปู่หมดทุกคนทั้งคืนวันนี้หลวงปู่ก็เลยเอ็นหลังคุยกับลูกศิษย์เอ็นหลังกระโดดคุบขาหลวงปู่มึงมารบกวนกูผู้หญิงเนี่ยมาจับกูทำไมวะขู่จนลูกศิษย์ไม่ได้นอนหมดคืนเลยรู้นะดุมากเลยทีเดียวนะเขาก็ไม่รู้ฝรั่งเขาไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าผีคืออะไรเขาไปอยู่บ้านหลังไหนเราอยู่ไม่สบายเขาหนีเองนะฝรั่งมันจึงเปลี่ยนบ้านเรื่อยอยู่งั้นมันไม่สบายวันนี้จะมาไปแต่ละรัฐแต่ละที่เนี่ยการทำบุญทีละน้อยๆก็สามารถเป็นบุญกองใหญ่ได้อย่าได้รั้งรอวันนั้นวันนี้ให้ค่อยทำไปเรื่อยๆเพราะความตายมันอยู่ใกล้ชิดเราไม่รู้ว่าจะไปวันไหน
ควรรีบสร้างคุณงามความดีเอาไว้เป็นที่พึ่งของตนโอวาทธรรมหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนทุนทรัพย์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยนะครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ